ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนวัตถุเทพเปลี่ยนดวงตาบท31คำพูดของเสี่ยวหลิงทำให้หลี่ซูซูระวังตัวมากขึ้นทว่าหลายวันต่อจากนั้นหลี่ซูซูไม่ค่อยได้เจอเฉินเยี่ยนเยี่ยนบางครั้งพบนางเฉินเยี่ยนเยี่ยนจะคล้องตะกร้าใบหนึ่งไว้ที่แขนขึ้นเขาไปขุดสมุนไพรทุกอย่างดูปกติดีเรื่องของปีศาจต้นไม้ยังทำให้คนในหมู่บ้านหวาดกลัวไม่หายอยากให้หลี่ซูซูพักอยู่ที่นี่ต่ออีกหน่อยหลี่ซูซูจึงรับปากนางตั้งใจว่าอีก2 วันค่อยเอ่ยคำลาตอนกลางวันหลี่ซูซูจะเข้าไปในตัวตำบลตรวจดูว่ามีปีศาจระดับล่างหลงเหลืออยู่หรือไม่นางจับปีศาจหลายตัวที่ยังไม่เกิดพุทธิปัญญาได้พวกมันไม่รู้เรื่องรู้ราวถูกปีศาจตันท้อดึงดูดให้ออกมาหลี่ซูซูจับมาตรวจดูทีและตัวพบว่าในตัวของพวกมันไม่มีบาปยังไม่เคยทำร้ายคนนางจึงใช้ยันละลายน้ำและป้อนให้พวกมันดื่มปีศาจกลืนน้ำยันลงไปหลายปราณขุมหนึ่งผุดขึ้นจากร่างกายหลี่ซูซูหิ้วตัวพวกมันเข้าไปในป่ากำชับว่าตั้งใจฝึกบำเพ็ญให้ดีห้ามทำร้ายคนสรรพสิ่งล้วนเท่าเทียมกันวันหนึ่งปีศาจก็สามารถกลายเป็นเทพที่แท้จริงได้ปีศาจระดับล่างเหล่านี้ผงกศีรษะอย่างไม่เข้าใจนักก่อนจะวิ่งหนีไปไกลโกวาวีไม่วางใจที่บุพาเนื้อพิพิบอยู่ในร่างของหลี่ซูซูมักตื่นขึ้นมาดูสถานการณ์เป็นครั้งคราวมันเห็นหลี่ซูซูปล่อยปีศาจระดับล่างไปจึงเอ่ยกับนางว่าหากชิงฉือเจินเหรินมาเห็นเขาจะต้องด่าท่านแน่500 ปีให้หลังผู้คนในโลกบำเพ็ญเพียรมองมารปีศาจเป็นศัตรูเกินไปชิงฉือเป็นผู้อาวุโสคุมกฎของสำนักเหิงอย่างตรงไปตรงมาไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดมากที่สุดเข้มงวดไม่มียืดหยุ่นชิงฉือคิดว่ามารปีศาจทั้งหมดล้วนสมควรตายหลี่ซูซูนั่งพิงต้นไม้พักผ่อนพูดเสียงค่อยว่าข้าก็อยากให้อาจารย์หลุงชิงฉือด่าข้าเหมือนกันบัดนี้ย้อนคิดดูเหมือนเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแสนนานเหลือเกินโกวาวีไม่พูดอะไรอีกชิงฉือกระตือรือร้นกับการฆ่าปีศาจเป็นที่สุดลูกศิษย์คนโตของเขาฝังร่างอยู่ในสุสานหมื่นเซียนชิงฉือจึงฆ่าปีศาจเพื่อแก้แค้นแต่ภายหลังเขาถูกองครักษ์ฝ่ายร้ายของพญามารสังหารที่น่าเศร้าคือชิงฉือประมือกับองครักษ์ฝ่ายซ้ายประคองตัวอยู่ได้ไม่ถึง10 กระบวนท่าการตายของชิงฉือกลายเป็นเรื่องขบขันในพิภพมารปีศาจทั้งยังสะท้อนให้เห็นทางอ้อมว่า500 ปีให้หลังภายใต้การนำของฐานไถจิ้นมารปีศาจเหิมเกริมเพียงใดผู้อาวุโสฝ่ายธรรมะผู้หนึ่งคมวิญญาณดับลงแล้วแม้กระทั่งจิตวิญญาณเสี้ยวหนึ่งก็ไม่หลงเหลือโกวาวีพลั้งปากเอ่ยถึงอดีตอันน่าเศร้าจึงรีบแกล้งตายทันทีข้านอนก่อนนะพอมันพูดเช่นนี้ทำให้หลี่ซูซูอดคิดไม่ได้ว่าสมัยเด็กๆตอนถูกจับไปวังมารนางเคยเห็นองครักษ์ฝ่ายซ้ายของฐานไถจิ้นองครักษ์ฝ่ายซ้ายเป็นบุรุษผู้หนึ่งที่สวมหน้ากากในมือถือกูตีที่ทำจากกระดูกขาวองครักษ์ฝ่ายขวากลับไม่อยู่หลี่ซูซูไม่เคยเห็นองครักษ์ฝ่ายขวาฟังว่าองครักษ์ฝ่ายขวาของพญามารเป็นสตรีงดงามในชุดสีแดงตะบักของนางสูงล้ำฝีมือเหี้ยมโหดแต่กลับจงรักภักดีต่อฐานไถจิ้นหลี่ซูซูรู้สึกโชคดีที่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ข้างกายฐานไถจิ้นหาไม่แล้วภารกิจของนางเกรงว่าคงมิอาจสำเร็จได้ในตัวตำบลเหลือแต่ปีศาจระดับล่างอีกทั้งล้วนไม่ใช่ปีศาจที่ถูกกักขังอยู่ในเวร้างหลี่ซูซูไม่อาจได้เบาะแสเกี่ยวกับเวร้างจากปากพวกมันนางรู้สึกผิดหวังอยู่บ้างได้แต่ค้นหาต่อไปว่าจะมีมารปีศาจที่สามารถนำทางนางไปยังเวร้างได้หรือไม่ท้องฟ้าสลัวลงหลี่ซูซูหันกลับมองไอปีศาจในตัวตำบลที่ใกล้จะสลายไปแวบหนึ่งจากนั้นกลับไปที่หมู่บ้านเสี่ยวหลิงนั่งล้างผักอยู่ในลานเรือนเงยหน้าเห็นเฉินเยี่ยนเยี่ยนกลับมาโดยมีตะกร้าคล้องแขนอยู่เสี่ยวหลิงจ้องรองเท้าผ้าของเฉินเยี่ยนเยี่ยนบนนั้นเปื้อนคราบดินไม่น้อยตอนเดินผ่านลานเรือนบ้านเสี่ยวหลิงนางมองเข้ามาข้างในศพกับดวงตาสอดส่องของเสี่ยวหลิงเฉินเยี่ยนเยี่ยนเบือนหน้าไปทางอื่นยังไม่เป็นธรรมชาติและเดินจากไปแต่ก่อนเสี่ยวหลิงชอบเรียกนางว่าพี่เยี่ยนเยี่ยนแต่หมูนี้เสี่ยวหลิงรู้สึกเหมือนมีก้างปลาติดอยู่ในลำคอเสี่ยวหลิงมองดูท่าเดินของเฉินเยี่ยนเยี่ยนเอวนางไม่รู้บางลงมากตั้งแต่เมื่อไรไม่นานก่อนหน้านี้ยังเป็นเด็กสาวในหมู่บ้านที่ไม่ประสีประสาแต่บัดนี้เฉินเยี่ยนเยี่ยนเวลาก้าวเดินกลับมีจริตจากก้านทีเดียวเอวบิดเล็กน้อยฝีเท้ายึงย่างไปอย่างแผ่วเบาเสี่ยวหลิงจ้องหน้าของเฉินเยี่ยนเยี่ยนไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือไม่นางรู้สึกว่าผิวพรรณของเฉินเยี่ยนเยี่ยนนี่ละเอียดขึ้นมากร่องรอยจากการตากแดดตากลมก่อนหน้านี้ก็คล้ายจะเลือนรางไปในพริบตาเฉินเยี่ยนเยี่ยนไม่เหมือนเดิมนักเสี่ยวหลิงคิดในใจเด็กหญิงนั่งอยู่หน้าประตูบ้านรอหลี่ซูซูกลับมานางรู้ว่าตอนกลางวันพี่เย่จะไปค้นหาปีศาจในตัวตำบลตกค่ำจึงจะกลับมาพอเห็นเงาร่างของหลี่ซูซูเสี่ยวหลิงออกแรงโบกมือพี่เย่
หลีซูซูยิ้มทักทายข้ากลับมาแล้วเสี่ยวหลิงฉีกยิ้มเช่นกันฐานไถจิ้นล่ะเสี่ยวหลิงสั่นศีรษะเขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับมาเลยหลีซูซูตามหารอบหนึ่งแต่ไม่พบคนก็จนใจปีศาจในตัวตำบลถูกกำจัดหมดแล้วหลีซูซูตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะไปอำลาผู้ใหญ่บ้านพอได้ยินว่านางจะจากไปเสี่ยวหลิงอะไรยิ่งนักฐานไถจิ้นไม่กลับมาทั้งคืนตอนท้องฟ้ามีแสงสลัวประตูห้องถูกคนผลักเข้ามาเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นหลีซูซูนอนหนุนกระบี่ไม้ท้อนิ้วมือขยับแต่กลับมิได้ลืมตาผู้มาคล้ายกำลังมองนางผ่านไปครู่หนึ่งก็ยื่นมือออกมาหาหลีซูซูหลีซูซูคว้ามือข้างนั้นทันใดนางลืมตาและหันกลับไปถามเจ้าทำอะไรผู้มาคือเฉินเยี่ยนเยี่ยนพอถูกหลีซูซูคว้ามือไว้เฉินเยี่ยนเยี่ยนกลับไม่ลนลานนางเอ่ยตอบว่าข้าเห็นว่าผ้าห่มของแม่นางเยี่ยห่มไม่ดีอยากจะช่วยแม่นางห่มผ้าเท่านั้นหลีซูซูฟังคำของเสี่ยวหลิงก่อนหน้านี้ในใจระแวงเฉินเยี่ยนเยี่ยนมากฉะไหนเจ้าจึงมาบ้านของเสี่ยวหลิงเฉินเยี่ยนเยี่ยนกล่าวตอบเสี่ยวหลิงบอกว่าท่านจะไปแล้วผู้ใหญ่บ้านให้ข้ามาเชิญท่านไปกินอาหารเพื่อนบ้านทั้งหลายล้วนอยากขอบคุณท่านคำตอบของนางปราศจากช่องโหว่สีหน้าฉายแววเจ็บปวดเล็กน้อยแม่นางเยี่ยท่านบีบมือข้าจนเจ็บแล้วหลีซูซูคลายมือออกข้าทราบแล้วข้าจะไปพบผู้ใหญ่บ้านรอจนเฉินเยี่ยนเยี่ยนออกไปหลีซูซูสวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยออกไปพบว่าเฉินเยี่ยนเยี่ยนยังอยู่ในลานเรือนเฉินเยี่ยนเยี่ยนพูดขึ้นข้าจะไปบ้านผู้ใหญ่บ้านกับท่านด้วยหลีซูซูพยักหน้านางกอดกระบี่ไม้เล่มเล็กเดินตามหลังเฉินเยี่ยนเยี่ยนรอบพิจารณาอีกฝ่ายรู้สึกเช่นกันว่าเฉินเยี่ยนเยี่ยนเปลี่ยนไปไม่น้อยทว่าตรงที่ใดกันแน่ที่เปลี่ยนไปหลีซูซูก็รับบอกไม่ถูกเมื่อคบคิดอย่างละเอียดดูเหมือนจะเป็นทุ่งท่าคนยังคงเป็นคนเดิมแต่กลับเหมือนแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเฉินเยี่ยนเยี่ยนงดงามขึ้นไม่น้อยสองคนหนึ่งหน้าหนึ่งหลังเดินถึงทางแยกในหมู่บ้านงูพิษตัวหนึ่งพุ่งปราดออกมาจากพงหญ้ากระทันหันและฉกมาที่หลีซูซูหลีซูซูตอบสนองไวยิ่งกระบี่ไม้แทงเข้าไปในลำตัวของงูตัวเล็กเฉินเยี่ยนเยี่ยนหวีดร้องเสียงแหลมก่อนชนถูกหลีซูซูหลีซูซูพบว่ามีชั่วขณะหนึ่งที่ตนขยับไม่ได้แก้มรู้สึกเจ็บเหมือนถูกกิ่งไม้ข่วนเข้าให้หนึ่งแผลนางกลุ่มหน้าและผลักเฉินเยี่ยนเยี่ยนออกเฉินเยี่ยนเยี่ยนระบายยิ้มน้อยๆมองหลีซูซูด้วยสีหน้าแปลกพิกลหลีซูซูอยากพูดอะไรทว่านางกลับเอ่ยปากไม่ได้ดวงตานางสูงประกายและค่อยๆเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อเฉินเยี่ยนเยี่ยนพูดขึ้นตามข้ามาหลีซูซูเดินตามหลังนางไปเพียงแต่ครั้งนี้สองคนไม่ได้ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านเฉินเยี่ยนเยี่ยนพาหลีซูซูขึ้นไปบนเขาหลังจากเดินผ่านเส้นทางเล็กคดเคี้ยวเฉินเยี่ยนเยี่ยนมาถึงผาหินแห่งหนึ่งนางยื่นมือออกไปสัมผัสผาหินที่น่าอัศจรรย์คือจู่ๆนางก็ทะลุเข้าไปในผาหินทั้งตัวร่างกายหายลับไปหลีซูซูตามอยู่ข้างหลังนางก้มหน้าและทะลุผ่านผาหินไปเช่นกันด้านในผาหินเป็นเส้นทางคับแคบทั้งที่เป็นยามเช้าตรู่ข้างในกลับไม่มีแสงสว่างแม้แต่น้อยเฉินเยี่ยนเยี่ยนไม่จำเป็นต้องมีคบไฟก็เดินหน้าไปอย่างเป็นธรรมชาติในที่สุดเมื่อประตูบานใหญ่โอทงปรากฏเบื้องหน้าหลีซูซูก็รู้ว่าที่นี่คือที่ใดไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นสุสานใต้ดินแห่งหนึ่งบนประตูหินสลักลวดลายซับซ้อนเฉินเยี่ยนเยี่ยนหยดเลือดลงบนลวดลายนั้นพาหลีซูซูเข้าไปข้างในด้วยกันหลีซูซูหัวใจเต้นตึกตักแต่ภายนอกยังทำท่าเหมือนถูกควบคุมอยู่นางเดาว่าที่นี่น่าจะมีปีศาจระดับสูงที่นางต้องการแต่หากมิใช่เพราะมิอาจเคลื่อนไหวมากเกินไปหลีซูซูอยากลูบถุงผ้าของตนเองเพื่อความมั่นใจภายในห้องของสุสานมีโลงศพไม้แดงใบหนึ่งเพียงแต่ในโลงว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่ในนั้นหลังม่านลูกปัดหยกมีแท่นศิลาเงาคนหลังแท่นศิลาเลือนรางไม่ชัดเจนข้าพานางมาแล้วเฉินเยี่ยนเยี่ยนพูดกับคนหลังม่านอย่างปรีดาเรื่องที่ท่านรับปากข้าจะทำตามสัญญาหรือไม่แน่นอนคนหลังม่านหัวเราะน้ำเสียงไพเราะอ่อนหวานข้าจะเปลี่ยนเจ้าให้งดงามกว่านางเจ้าดูไม่ออกหรือว่าหมู่นี้เอวของเจ้าบางลงใบหน้าก็งามขึ้นไม่น้อยเฉินเยี่ยนเยี่ยนผงกศีรษะลังเลครู่หนึ่งและเอ่ยถามแต่ว่าเขาจะชอบข้าจริงๆหรือหญิงสาวปิดปากหัวเราะไม่หยุดเรื่องนี้จะยากอันใดไว้นางตายแล้วข้าจะเอาหน้าของนางมาเปลี่ยนให้เจ้าย่อมสามารถอยู่กับคนในดวงใจของเจ้าได้เฉินเยี่ยนเยี่ยนพูดแต่ว่านางช่วยชีวิตคนในหมู่บ้านของพวกเราหญิงสาวเหมือนได้ฟังเรื่องน่าขันเจ้าเป็นคนเรียกข้ามามิใช่หรือเจ้าริษยานางงามกว่าเจ้านางมีความสามารถในการปกป้องตนเองบุรุษในหมู่บ้านที่เจ้าเคยชอบมิได้ชอบเจ้าแต่กลับถูกใจเด็กสาวที่ชื่อเสี่ยวโยตอนเสี่ยวโยถูกบีบให้แต่งให้คุณชายหวัง
เจ้าดีใจเพียงใดเพียงแต่ไม่กล้าให้คนอื่นรู้เท่านั้นยังอุตส่าห์ข่มความยินดีหลั่งน้ำตาให้นาง2 หยดแต่เจ้าคิดไม่ถึงว่าเจ้าสาวคนต่อไปของคุณชายหวังกลับเป็นตัวเจ้าเองเจ้าหวาดกลัวยิ่งนักเพราะดีที่เจ้าได้รับความช่วยเหลือคนที่ช่วยเจ้าผู้นั้นหล่อเหลาปานเทพเสี้ยนแต่เขาก็ไม่ใช่ตาแลเจ้าเช่นกันเขาเก่งกาจกว่าบุรุษในหมู่บ้านมากชั่วชีวิตนี้ของเจ้าไม่เคยพบเจอบุคคลเช่นนี้มาก่อนในใจเจ้าน่าแทบอยากจะเราะเอ็นถลกหนังของแม่นางเยี่ยบทนางให้เลยและเหยียบไว้ใต้ฝ่าเท้าเพื่อให้ตนเองเข้าไปแทนที่นางหญิงสาวหัวเราะคิกคักเจ้าไม่ต้องการใบหน้าของนางจริงๆหรือเช่นนั้นเจ้าก็กลับไปพร้อมนางเสียเถอะเฉินเยี่ยนเยี่ยนถูกเปิดโปงความในใจใบหน้าชั่วร้ายอึมครึมครั้งนี้ไม่พูดพร่ำอะไรอีกขอท่านโปรดช่วยข้าด้วยหญิงสาวเดาได้แต่แรกแล้วว่าต้องเป็นเช่นนี้เจ้าก้าวเข้ามาเฉินเยี่ยนเยี่ยนเดินเข้าไปในม่านลูกปัดหญิงสาวเอ่ยขึ้นว่าปล่อยตัวตามสบายไม่ว่าข้าทำอะไรเจ้าอย่าได้ต่อต้านเพราะข้ากำลังช่วยเจ้าเฉินเยี่ยนเยี่ยนมองหญิงสาวใบหน้าเผยรอยยิ้มลุ่มหลงหญิงสาวยกมือขึ้นทาบลงบนหน้าของเฉินเยี่ยนเยี่ยนผ่านไปไม่นานเฉินเยี่ยนเยี่ยนก็ล้มลงหญิงสาวมองเฉินเยี่ยนเยี่ยนบนพื้นที่กลายเป็นศพแห้งพลางหัวเราะออกมามนุษย์หนอมนุษย์ช่างโง่เขลาถึงเพียงนี้ข้าพูดอะไรเจ้าก็เชื่ออย่างนั้นช่างอัปลักษณ์หน้าขยะแขยงโดยแท้นางโบกมือวูบม่านลูกปัดแหวกออกทั้ง2 ข้างในที่สุดหลี่ซูซูก็เห็นภาพข้างในบนแท่นศิลาบุรุษใบหน้าสีเขียวเทานั่งนิ่งไม่ขยับในอ้อมอกเขามีหญิงสาวงดงามในชุดเหลืองขดตัวอยู่ตั้งแต่ตอนที่นางเปล่งเสียงหลี่ซูซูก็จดจำนางได้แล้วศัตรูมักพบกันบนทางแคบเป็นเทียนเหนียงจิ้งจอก7 หางตัวนั้นเทียนเหนียงใบหน้าแดงระเรื่อก้าวออกจากอ้อมอกของบุรุษเดินมาตรงหน้าหลี่ซูซูข้ารอคอยวันนี้มานานเหลือเกินไม่เสียทีที่ข้าทิ้งเลือดหัวใจไว้ในตัวเจ้าเดิมที่คิดว่าคนประหลาดผู้นั้นจะเป็นคนหลอมรวมบุปผาเหนือพิภพเข้ากับตัวไม่คิดว่าจะเป็นเจ้าเทียนเหนียงพึมพำต่อบุปผาเหนือพิภพกลีบสุดท้ายในใต้ล่าเป็นสีอะไรหลี่ซูซูตอบอย่างห้ามตนเองไม่ได้สีม่วงเทียนเหนียงผิดหวังอยู่บ้างไม่ใช่สีเขียวหรอกหรือแต่ก็ไม่เป็นไรขอเพียงเป็นวัตถุเทพย่อมสามารถช่วยเขาให้ฟื้นขึ้นมาได้เขาหลับไหลมานานเกินไปข้ารอไม่ไหวแล้วหลี่ซูซูลอบมองคนบนแท่นศิลาเขาสวมชุดเกราะตลอดทั้งตัวมีแนวโน้มจะกลายร่างเป็นผีดิบรางๆหลี่ซูซูพลันเข้าใจว่าเพียงหญิงคิดจะทำสิ่งใดโลกนี้มีปราณวิเศษตรงกันข้ามก็มีปราณปีศาจด้วยคนรักของเพียงหญิงตายไปนางเอาคนรักมาวางท่ามกลางปราณปีศาจหวังให้เขาอาศัยปราณจากปีศาจฟื้นคืนชีพกระนั้นผีดิบแบ่งออกเป็นผีดิบขาวผีดิบเขียวผีดิบขนผีดิบห่อศพเดินได้ศพใต้ดินและกระดูกกออมตัดมีเพียงผีดิบที่กลายเป็นกระดูกอมตัดเท่านั้นจึงจะมีความรู้สึกนึกคิดไม่แตกต่างจากมนุษย์สามารถเทียบเคียงกับมารปีศาจที่แข็งแกร่งได้เทียนหนิงอาศัยร่างของปีศาจจิ้งจอกดูดพลังและสารอาหารจากคนไปทั่วนำมาถ่ายทอดให้ชายหนุ่มหากรวมพลังวิเศษของบุพาเหนือพิภพเข้าไปจริงๆชายหนุ่มมิเพียงจะฟื้นขึ้นมายังอาจถึงขั้นกลายเป็นปีศาจหั่นป่าปีศาจหั่นป่าปรากฏโลกมนุษย์ย่อมประสบเคราะห์ภัยอีกครั้งปีศาจจิ้งจอกเดินเข้ามาจะดูดพลังหลี่ซูซูให้แห้งเหมือนเช่นที่ทำกับเฉินเยี่ยนเยี่ยนก่อนหน้านี้ปีศาจจิ้งจอกยกมือขึ้นยังไม่ทันได้ลงมือข้างหลังก็ปรากฏกระบี่ไม้ท้อเล่มเล็ก12 เล่มอย่างเงียบๆพุ่งแทงร่างนางกว่านางจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วกลิ้งไปบนพื้นถูกกระบี่เล่มเล็ก4 เล่มลูกผิวจนบาดเจ็บปีศาจจิ้งจอกหมอบอยู่บนพื้นเหลือบตาขึ้นอย่างเดือดดาลเจ้าไม่ได้หลงกลหลี่ซูซูหยิบยันเหลืองในแขนเสื้อออกมาสีหน้าแข็งทื่อหายไปพร้อมแย้มยิ้มมองนางใบหน้าข้ามีคำว่าโง่แปลอยู่อย่างนั้นหรือปีศาจจิ้งจอกว่าข้าสังหารเฉินเยี่ยนเยี่ยนแต่เจ้ากลับไม่ช่วยนางหลี่ซูซูอย่างสนเท่เจ้าคิดอะไรของเจ้าการบำเพ็ญเพียรฝึกจิตเป็นการบำเพ็ญกุศลจิตใจไร้ซึ่งละอายไม่ใช่การบำเพ็ญความโง่เขลาเฉินเยี่ยนเยี่ยนอยากให้นางตายนางย่อมไม่มีทางช่วยชีวิตเฉินเยี่ยนเยี่ยนอีกเดิมทีมนุษย์แสวงหาอำนาจก็เพื่อให้ตนเองสามารถทำตามใจนึกสามารถใช้ชีวิตตามที่ต้องการหาไม่แล้วการฝึกบำเพ็ญอย่างยากลำบากไม่ว่าจะหนาวหรือร้อนทำไปเพื่อให้ตนเองไม่มีความสุขอย่างนั้นหรือปีศาจจิ้งจอกถูกหลี่ซูซูกระตุ้นโทสะจนกระอักเลือดคำหนึ่งออกมานางเหินกายขึ้นมือแปรเปลี่ยนเป็นกรงเล็บหมายจะเอาชีวิตหลี่ซูซูแต่ก่อนหลี่ซูซูกลัวนางบัดนี้มีวัตถุเทพอยู่ในร่างแม้จะไม่ใช่วัตถุเทพที่ดีแต่ก็ช่วยนางได้ไม่น้อยนางคิดในใจครั้งนี้เตรียมยันเคลื่อนย้ายไว้แล้วอย่างมากถ้าสู้ไม่ได้ก็หนีหลี่ซูซูลอบโจมตีสำเร็จปีศาจจิ้งจอกได้รับบาดเจ็บถึงฐานพลังแค้นนางจนขบเคี้ยวฟันทุ่มสุดกำลังจะฆ่าหลี่ซูซูให้ได้
หลีซูซูอาศัยเพียงกระบี่ไม้ท้อเล่มเล็กกับโลหิตเทพก็สามารถต่อสู้กับปีศาจจิ้งจอกได้อย่างสูสีปีศาจจิ้งจอกถูกนางโจมตีจนล่าถอยจู่ๆก็ระบายยิ้มเฉิดฉายบุรุษบนแท่นศิลาที่นั่งนิ่งไม่ขยับเหลือบดวงตาสีเงินขึ้นหยิบกระบี่ข้างกายขึ้นมาอย่างงุ่มง่ามและฟันมาที่หลีซูซูเห็นดวงตาเขาเป็นสีเงินก็รู้ว่าไม่ได้การบุรุษผู้นี้ถูกปีศาจจิ้งจอกถ่ายพลังให้มากเพียงใดกันแน่ตะบะจึงสูงถึงเพียงนี้เหนือกว่าปีศาจจิ้งจอกขั้นหนึ่งด้วยซ้ำผีดิบฟันลงมาหนึ่งดาบบนพื้นเกิดรอยแยกลึกนี่เป็นขั้นตอนการเปลี่ยนไปสู่ปีศาจหั่นป่าการหลบเลี่ยงกินแรงหลีซูซูไม่น้อยผีดิบที่มีอายุหลายพันปีฟันแทงไม่เข้าตั้งนานแล้วกระบี่ที่มีโลหิตเทพของหลีซูซูฟันลงบนร่างมันเพียงก่อให้เกิดควันจางๆเท่านั้นปีศาจจิ้งจอกตวาดสั่งอย่างโกรธเกรี้ยวเจียงเราฆ่านางเสียประกายสีเงินวาบขึ้นในดวงตาของผีดิบหลีซูซูรีบถอยหลังคาดไม่ถึงว่ากรงที่ทำจากเหล็กนินใบหนึ่งจะตกลงมาจากท้องฟ้ากักขังหลีซูซูไว้ภายในปีศาจจิ้งจอกหัวเราะเสียงดังเจ้าคิดว่าข้าไม่ได้เตรียมการไว้หรือของที่เตรียมไว้สำหรับนักพรตที่น่ารังเกียจบัดนี้ให้เจ้าลองใช้ดูก่อนแล้วกันข่ายอาคมปีศาจบนพื้นเปิดออกหมายจะเปลี่ยนหลีซูซูที่อยู่ในกรงให้กลายเป็นกองเลือดกองหนึ่งปีศาจจิ้งจอกอย่างเท้าเข้ามากรงเล็บคมกลางอากาศทอประกายเยือกเย็นหมายจะสังหารหลีซูซูฉับพลันนั้นเองเกาทันแขนเสื้อดอกหนึ่งก็พุ่งปักทะลุฝ่ามือของปีศาจจิ้งจอกพร้อมเสียงแหลมปีศาจจิ้งจอกร้องโหยหวนถูกตรึงอยู่บนแท่นศิลาหลีซูซูหันไปมองฐานไถจิ้นชูเกาทันแขนเสื้อด้วยสีหน้าเยือกเย็นฐานไถจิ้นมองนางผ่านลูกกรงโค้งริมฝีปากกระทันหันเจ้าก็มีวันนี้เหมือนกันหรือหลีซูซูคว้าซี่ลูกกรงและแหงนหน้ามองเขาปีศาจจิ้งจอกถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องนางเจ็บจนสูดหายใจนางอยากดึงลูกดอกออกแต่ลูกดอกเปื้อนโลหิตของฐานไถจิ้นเสียงร้องของนางแปรเปลี่ยนเป็นเสียงจิ้งจอกในที่สุดหางทั้ง7ข้างหลังแผ่ออกไปเบื้องหลังฐานไถจิ้นองครักษ์เย่อิงหลาย10คนก้าวออกมาและล้อมปีศาจจิ้งจอกไว้ในจำนวนนั้นมีคนหนึ่งประคองไข่มุกเม็ดหนึ่งคุกเข่าตรงหน้าฐานไถจิ้นฐานไถจิ้นหยิบไข่มุกขึ้นมาพลางยิ้มน้อยๆไข่มุกหมิงหลัวหรือปีศาจจิ้งจอกหน้าถอดสีก่อนหน้านี้ตอนนางได้รับบาดเจ็บล้วนไม่ร้อนใจเช่นนี้ยามนี้กลับลนลานขึ้นมาทันใดอย่านะนางไม่สนใจมือของตนเองอีกแล้วดึงลูกดอกคมกริบออกมาและกระโจนเข้าใส่ฐานไถจิ้นฐานไถจิ้นพูดขึ้นไม่ประมาณตนแขนเสื้อขององครักษ์เย่อิงมีเชือกมัดปีศาจพุ่งออกมาอย่างพร้อมเพรียงเชือกมัดปีศาจครั้งนี้ไร้กาจกว่าของเลียนแบบที่อวีชิงใช้มากมัดตัวปีศาจจิ้งจอกไว้ได้อย่างแน่นหนาปีศาจจิ้งจอกถูกเขาบีบจนคืนสู่ร่างเดิมถึงขั้นยอมกระตุ้นลูกกลอนภายในร่างฝืนดิ้นจนหลุดจากเชือกมัดปีศาจคิดจะพาผีดิบเจียงรอดจากไปหลีซูซูมองไปใจกลางข่ายอาคมในสุสานสูญเสียไข่มุกหมิงหลัวไปแล้วเจียงรอดที่ก่อนหน้านี้ฟันแทงไม่เข้าดวงตาสีเงินปิดลงแต่ก่อนหลีซูซูเคยได้ยินว่าไข่มุกหมิงหลัวเป็นของล้ำค่าอย่างยิ่งสามารถรักษาศพคนให้ไม่เน่าเปื่อยเมื่อเสียไข่มุกหมิงหลัวไปเจียงรอดที่ยังไม่กลายเป็นกระดูกตัดจะต้องค่อยๆเน่าเปื่อยแน่นอนฐานไถจิ้นมองละครฉากเด็ดนี้ด้วยความสนอกสนใจริมฝีปากบางขยับนิดๆฆ่าผีดิบนั่นเสียองครักษ์เย่อิงรับคำสั่งและลงมือปีศาจจิ้งจอกแผดเสียงร้องระทมพยายามปกป้องเจียงรอดโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหางของนางถูกฟันจนขาดไป3 หางนางยังคงขวางอยู่เบื้องหน้าเจียงรอดกระนั้นฐานไถจิ้นเตรียมพร้อมมาล่วงหน้าจะปล่อยให้นางหนีรอดไปได้อย่างไรอุ้งเท้าของปีศาจจิ้งจอกถูกฟันจนขาดเลือดไหลออกมาจากมุมปากนางแต่นางยังคงไม่ยอมจากไปต่อให้ต้องสู้จนตัวตายนางก็จะปกป้องเจียงรอดที่ไม่มีสติรับรู้ไว้ให้ได้หลีซูซูมองปีศาจจิ้งจอกอย่างตะลึงงันด้านฐานไถจิ้นเพียงถอนหายใจเบาๆหลีซูซูขนลุกสู้นางอดพูดขึ้นไม่ได้พอทีเธอเจ้าฆ่านางด้วยการทรมานสนุกนักหรือไรฐานไถจิ้นหลุกตาลงกวาดตามองนางอย่างเย็นชาหลีซูซูพูดต่อทั้งที่เจ้าสามารถทำให้พวกนางตายอย่างสบายได้แท้ๆตายอย่างสบายเขาทวนคำเสียงค่อยเหตุใดข้าต้องให้พวกเขาตายอย่างสบายด้วยเขาเดินเข้ามาจับคางหลีซูซูเจ้าเองก็เป็นนักโทษเหมือนกันประเดี๋ยวเจ้าได้ขอร้องข้าแน่ตอนนี้หุบปากแล้วอยู่นิ่งๆเถอะหลีซูซูปัดมือเขาออกฐานไถจิ้นหดมือกลับมามองหลังมือที่แดงไปทั่วของตนเขาสั่งเสียงเย็นว่าตัดหางที่เหลือของจิ้งจอกตัวนั้นเสียองครักษ์เย่อิงกำลังจะลงมือคนผู้หนึ่งวิ่งล้มลุกคลุกคลานเข้ามาขวางอยู่หน้าปีศาจจิ้งจอกชื่อองค์ชาย
ผู้มาใบหน้าซีดเผือดขอท่านโปรดไว้ชีวิตนางด้วยเถิดหลีซูซูร้องเรียกอย่างเหลือเชื่อพี่รอง ผู้มาใบหน้าอิดโรยเนื้อตัวสกปรกจากการเดินทางดวงหน้าที่เดิมที่เปล่งประกายดุจหยกจิวแววเหนื่อยล้าและทุกตรงขณะขวางอยู่หน้าปีศาจจิ้งจอกมิใช่เย่ชูเฟิงจะเป็นใครเล่าเย่ชูเฟิงยกชายอาภรณ์น้ำตาไหลรินพลางโขกศีรษะให้ฐานถ่ายจิ้นได้โปรดเถิดก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานฮิตสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling